ในยุคโลกาภิวัตน์นี้เรามักจะพบว่าเวลานี่ช่างเป็นสิ่งที่หาได้ยากเหลือเกินทุกอย่างมีความเร่งรัดเร่งด่วนเวลาดูเหมือนว่าจะมีน้อยแต่ก็มีความสำคัญมากเวลานั้นก็คือเงินวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาคุยกันเรื่องการทันเวลาการทำอะไรให้ทันเวลาเวลาอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ time นะครับ time on time on time แปลว่าตรงเวลาเช่น he arrived on time for the meeting he arrived on time for the meeting แปลว่าเขามาถึงตรงเวลาสำหรับการประชุมมีอีกสำนวนหนึ่งซึ่งคล้ายๆกันใกล้เคียงมากนะครับคือ in time in time แปลว่าทันเวลา on time แปลว่าตรงเวลานะครับแต่ in time แปลว่าทันเวลาเช่น he arrived in time for the meeting he arrived in time for the meeting แปลว่าเขามาทันเวลาสำหรับการประชุมทีนี้สมมติว่าเราต้องการจะระบุเจาะจงไปมากกว่านั้นอีกนิดนึงว่ามาทันเวลาโดยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะใช้สำนวนว่า with แล้วก็จำนวนเวลา to spare เช่นสมมติว่าเรือไททานิคเข้าท่าโดยมีเหลือเวลาอีก5ชั่วโมงก่อนเวลานะฮะแล้วก็จะบอกว่า the Titanic arrived at the port with 5 hours to spare the Titanic arrived at the port with 5 hours to spare แต่เราก็ทราบดีนะครับว่าไททานิคก็ไม่ได้ไปถึงท่าอย่างที่ต้องการนะครับถึงแม้ว่าในช่วงที่เขากำลังแล่นอยู่กลางมหาสมุทรเขาจะบอกว่า we're making good time ก็ตาม we're making good time แปลว่าเรากำลังทำเวลาได้ดีนะครับแปลตรงตัวเลยนะฮะคือว่าทำเวลาได้ดีคืออาจจะถึงก่อนเวลานิดหน่อยนะครับ good time นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานเช่น I had a good time at the party แปลว่าผมสนุกสนานที่งานปาร์ตี้นะครับแต่ make good time แปลว่าทำเวลาได้ดีทีนี้สมมติว่าคุณไม่ได้ make good time นะฮะไม่ได้ make good time แต่ว่ากำลังไปสายเช่นคุณอาจจะรถติดไปที่ประชุมไม่ทันคุณก็โทรไปบอกกับเลขาของบริษัทที่คุณจะไปประชุมบอกว่า I'm running late please tell them to start the meeting without me แต่ว่าผมกำลังสายแต่กำลังวิ่งไปกับสายนะฮะคือว่ากำลังไปอยู่แต่ว่าคิดว่าคงจะไปสายนะครับก็ขอให้เขาเริ่มต้นการประชุมได้เลยโดยไม่ต้องรอแต่สมมติว่าทีนี้ถ้าคุณไปถึงทันเวลาพอดีคือเขาจะประชุมกัน10 โมงแต่คุณไปถึง9 โมง 59นะครับก็อาจจะกล่าวได้ว่าคุณไปถึงนั้น in the nick of time in the nick of time นะครับเช่น I arrived in the nick of time for the meeting I arrived in the nick of time for the meeting นะครับแปลว่าผมได้ไปถึงทันเวลาพอดีเป๊ะเลยก็หวังว่าคุณผู้ชมก็คงได้นำไปใช้พอเป็นประโยชน์ได้บ้างในชีวิตประจำวันนะครับจนกว่าเราจะพบกันครั้งใหม่สวัสดีครับ